ดูตัวเลือกการปรับแต่งการใช้งานของ Watercolor Brush กันนะครับตรงนี้ก็เป็น Brush Size นะครับก็จะปรับขนาดตามปกตินะครับอีกตัวหนึ่ง Amount of Paint ตัวนี้เดี๋ยวลองใช้งานให้ดูเราปรับตรง Amount of Paint เนี่ยเป็น0มันก็จะมิกสีเขียวกับสีส้มให้ Density of Paint มันจะผสมสีขาวตรงหัวและท้ายบรัชของเรานะครับตรงอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับตัวนี้การมิกสีจะสั้นแต่ถ้าเราเปิดสุดนะครับว่าเวลาเราลากการมิกสีระยะมันจะเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกตัวหนึ่ง brush density ก็คล้ายๆ opacity นะครับ Time is unfair, 'cause I know you're out there somewhere, patient, waiting unaware, feeling like your grip might slip too soon. But I'm running, chasing speed and gunning. I'll be right there all of a sudden. I feel your heartbeat lead me straight to you.